ท่านสาธุชนผู้สนใจใคร่ต่อธรรมะปฏิบัติทั้งหลายบัดนี้รายการไขปัญหาเฉพาะวันนี้ไขเดี่ยวเพราะมีผู้ต้องการให้อธิบไว้เกี่ยวกับเรื่องปฏิจจสมุปบาทปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมะที่เข้าใจได้ยากแต่ก็ในหลักวิปัสสนาภูมิท่านถือว่าเป็นภูมิของวิปัสสนาด้วยขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อริยสัจ4ปฏิจจสมุปบาทนี่ถือว่าเป็นภูมิของวิปัสสนาแต่ว่าเป็นธรรมะที่เข้าใจยากถ้าตามธรรมดาแต่ในหลักวิธีธรรมแล้วก็เอาภาษาบาลีมาก็ยิ่งยากแต่จะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายเท่าที่จะอธิบายได้ดังนั้นคำว่าปฏิจจสมุปบาทแปลและหมายความว่าอย่างไรนี่เป็นปัญหาข้อแรกคำว่าปฏิจจสมุปบาทแปลว่าธรรมะสามัคคีที่อาศัยกันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันเป็นสายโดยตัวลูกโซ่อันนี้ก็แปลยาวยึดอีกเหมือนกันหรือถอดใจความง่ายว่าธรรมะที่เกี่ยวข้องกันเหมือนลูกโซ่นั่นแหละเรียกว่าปฏิจจแปลว่าเกี่ยวข้องหรืออาศัยอุปาทะเกิดขึ้นปฏิจจสมุปบาทสมุปเกิดขึ้นพร้อมสังพร้อมอุปาทะเกิดขึ้นปฏิจจอาศัยธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันคือติดต่อกันเหมือนลูกโซ่เหมือนโซ่มันเป็นวงมาประสานกันติดกันอยู่ได้ปฏิจจสมุปบาทก็เหมือนกันธรรมะสามัคคีที่อาศัยกันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันดุจลูกโซ่นั่นแหละเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้นจิตลูกโซ่เกี่ยวข้องกันเป็นสายปฏิจจอาศัยสมุปบาทเกิดขึ้นพร้อมกันธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้นเหมือนลูกโซ่เกี่ยวข้องกันเป็นสายนั่นเรียกว่าปฏิจจสมุปบาททีนี้ปฏิจจสมุปบาทก็มี12อย่าง1อวิชชาคือความไม่รู้สิ่งที่ไม่ควรรู้2สังขาร3วิญญาณ4นามรูป5อายตนะ6ผัสสะ7เวทนา8ตัณหา9อุปาทาน10ภพ11ชาติ12ชรามรณะเป็นไม่ย่อเลยก็เหลือ2อย่างคือรูปกับนามเท่านั้นย่อยังไงอวิชชาเป็นนามสังขารก็เป็นนามวิญญาณก็เป็นนามนามรูปเป็นทั้งรูปทั้งนามอายตนะ6ก็เป็นทั้งรูปทั้งนามผัสสะเป็นนามเวทนาเป็นนามตัณหาเป็นนามอุปาทานเป็นนามภพก็เป็นนามชาติก็เป็นนามชรามรณะก็เป็นนามเมื่อย่อแล้วก็เหลือ2คือรูปกับนามทีนี้ปัญหาที่จะทำความเข้าใจต่อไปให้ง่ายๆตามหลักเราก็รู้สึกมันยากฟังยากอวิชชาไม่รู้อะไรทำความเข้าใจอวิชชานี่ตามศัพท์ท่านแปลว่ารู้ดีที่สุดแปลว่ารู้บัญญัติไม่รู้ปรมัตถ์ต่างหากความหมายของท่านให้ความหมายว่าถึง7อย่างอวินที่ยังวินชติติอวิชชารู้สิ่งที่ไม่ควรรู้ก็โดยองค์ธรรมก็ได้แก่โมหะจิตสิกคือไม่รู้อริยสัจสี่เนี่ยเขาไม่รู้อริยสัจสี่แต่อื่นรู้ดีที่สุดจำกัดความง่ายๆที่ได้ชื่ออวิชชาเนี่ยไปรู้สิ่งที่ไม่ควรรู้อื่นรู้ดีแต่อริยสัจสี่ไม่ทราบนั่นแหละจึงชื่อว่าอวิชชาทีนี้เป็นยังไงเมื่อไม่รู้อริยสัจสี่ก็คือไม่รู้ข้อปฏิบัติมรรค8ที่จะให้ถึงนิพพานนั่นเองไม่รู้ทางปณิพพานเอาง่ายๆอวิชชาแปลว่าไม่รู้คือไม่รู้ทางปณิพพานแต่อื่นรู้ดีที่สุดนะเรื่องวิธีที่จะลักจะขี้จะปล้นจะความจะแปลงจะรู้ดีที่สุดอวิชชาแต่วิธีที่จะไปนิพพานมันจะไปทางไหนทำยังไงนี่เขาไม่รู้นี่ไม่ใช่อวิชชาแต่ตามศัพท์ตัวรู้สิ่งที่ไม่ควรรู้ไม่ใช่ว่าเป็นไม่รู้แต่เราแปลกันว่าโง่บ้างแปลกันว่าหลงบ้างอะไรบางต่างๆก็ถูกอยู่มันหมายถึงส่วนสูงไม่รู้ทางปณิพพานหลงทางปณิพพานโง่ต่อทางปณิพพานที่นี่คือว่าอวิชชาในที่นี้ในแนวปฏิบัติอวิชชาเนี่ยเช่นเวลาผู้ปฏิบัติกรรมฐานอยู่นี่นะปฏิบัติไปอาจารย์ให้กำหนดพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอไม่เอาซะแล้วไปเห็น
พระพุทธรูปมาไปดูนี่เป็นอวิชชาหลงทางแล้วให้รู้รูปกับนามแต่ไปรู้ไปเห็นพระพุทธรูปไปดูโน่นสิแล้วนี่บางคนปล่อยกำหนดพองน้อยึดน้อเกิดนิมิตมาเป็นสีเป็นแสงเป็นคนที่ตายไปแล้วมาใครๆมาขอส่วนบุญมั่งนี่แหละคือตัวอวิชชาเลยแต่ว่าไปรู้สิ่งที่ไม่คนรู้มันเป็นนิมิตอันนั้นมันไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนามันเป็นอารมณ์บัญญัติเป็นอารมณ์สมถะมากวนให้สมองเขาเรียกวิปัสสนูปกิเลสแต่อวิชชาเขาไปอยู่สนใจโน้นซะนั่นแหละในเวลาปฏิบัติมันก็เป็นอวิชชาอย่างนี้ท่านจึงถือว่าเป็นอุปกิเลสแล้วก็ถือว่าเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาด้วยจะต้องกำหนดด้วยสมมติว่าเรานั่งไปเกิดเห็นพระพุทธรูปไปเห็นพระเจดีย์ไปเห็นป่าเห็นภูเขาที่จิตเราออกไปนี่คืออวิชชาเขาเกิดขึ้นแล้วในขณะนั้นเพราะมันหลงทางแล้วมันไปรู้บัญญัติไม่รู้ปรมัตถ์แล้วนี่ยังเป็นอารมณ์ก็ต้องกำหนดเห็นหนอนี่ยกขึ้นมาสู่ปัจจัยรักเสียเพราะฉะนั้นอวิชชาจึงจัดเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาผู้ปฏิบัติกำหนดได้ทีนี้เนี่ยอวิชชาคือความไม่รู้ทางปณิพพานมันเป็นยังไงมันก็ให้สร้างสังขารสิทีเนี่ยสังขารที่อวิชชาสร้างมันคืออะไรก็มีสามปุญญาภิสังขารอภิสังขารคือบุญมันก็ได้แก่มหากุศล8รูปาวจรกุศล5อันนี้รวมทั้งหมดเป็น13นี่แหละเขาเรียกว่าปุญญาภิสังขารก็สร้างมหากุศลเช่นฟังเทศนี่ก็อยู่ในเขตของอวิชชาอย่านึกว่ามีอวิชชานะฟังเทศอยู่นี้ก็มีอวิชชาอยู่นะเทศอยู่นี้อวิชชาเขาก็เกิดได้อยู่นะเพราะอะไรเพราะไม่ได้เจริญวิปัสสนาเนี่ยเขาก็เกิดได้ไม่ใช่เกิดไม่ได้เนี่ยเขามีอยู่อย่างนี้โดยละเอียดนี่มันเป็นปุญญาภิสังขารผู้ที่เจริญสมถะกรรมฐานก็ยังมีอวิชชายังมีอยู่อันนี้เขาเรียกว่าปุญญาภิสังขารสร้างมหากุศลขุดน้ำบ่อขอศาลาสร้างอาวาสวิหารลานเจดีย์ทอดกฐินทอดป่าสามัคคีมีอยู่ในขอบของอวิชชาเท่านั้นอวิชชาเขาคุ้มของหมดเลยอปุญญาภิสังขารได้แก่อกุศลพร้อมทั้งเจตนาโลภะโทสะโมหะนี่อกุศลจิต12นี่ก็อยู่ในเขตของอวิชชาทั้งนั้นเพราะไม่รู้นั่นเลยจึงไปสร้างบาปเขาคนที่ไปสร้างบาปเขาเพราะอวิชชาไม่รู้มันเป็นบาปจึงต้องไปสร้างบาปขึ้นบาปก็อกุศลจิต12ดวงนั่นแหละที่มีคนสร้างบาปเอาต้นตอเลยเป็นตัวอปุญญาภิสังขารที่อนินทาภิสังขารได้แก่อรูปาวจรกุศล4ที่ได้เจริญสมถะได้ฌานก็อยู่ในเขตของอวิชชาที่เจริญสมถะได้รูปฌานแล้วก็ต่ออรูปฌาน4ก็อยู่ในเขตของอวิชชาเพราะฉะนั้นอวิชชานี่มันครอบงำอยู่หมดเลย31ภูมินะอบายภูมิ4ก็มีอวิชชามนุษย์ภูมิ1ก็มีเทวภูมิ6ก็มีรูปภูมิ16เขาก็มีอรูปภูมิ10อรูปภูมิ4เขาก็มีอยู่31ภูมินี่เขาครอบงำเหมือนหม้อกระทะครอบสันพสัตว์มีอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ไม่มีนะตัวเดียวนึกว่าอวิชชาไม่มีอวิชชานี่ตัวการสำคัญถ้าไม่ได้เป็นพระอรหันต์อะไรหมดไม่ได้เป็นพระอรหันต์เขาจึงจะหมดเป็นพระโสดาก็ขาดตายไปตัวเดียววิจิกิจฉาโมหะที่เป็นตัวนี้เขายังอยู่ในใจยังไม่ขาดหรอกเพราะฉะนั้นจึงสำคัญอยู่เมื่อเกิดอวิชชาขึ้นมาแล้วมันจึงเป็นเหตุให้ไปสร้างสังขารคือบุญและบาปและอนินทาภิสังขารก็คือรูปาวจรกุศลหมายความว่าเพราะไม่ทราบทางไปนิพพานนั่นแหละเราจึงต้องไปสร้างมหากุศลขุดน้ำบ่อขอศาลาสร้างอาสวหันลานพระเจดีย์เหล่านี้อยู่ในมหากุศลก็อยู่ในขอบเขตของอวิชชาไม่ดีหรือดีไม่ใช่ไม่ดีแต่มันดีคนละขั้นมันดีแค่เมืองมนุษย์ดีแค่เมืองสวรรค์ถ้าไปเจริญสมถะมันก็ดีแค่พรหมโลกแต่ทีนี้ไปเกิดเป็นอยู่ในพรหมโลกก็ตามไม่พ้นนะไม่พ้นจากกิเลสและไม่พ้นจากกองทุกข์หรอกพรหมโลกมันก็อยู่ในกิเลสแต่ว่ากิเลสละเอียดกิเลสละเอียดยังอยู่กิเลสหยาบนั้นแม้จะถูกข่มไว้ด้วยฌานจริงแต่กิเลสละเอียดยังอยู่ตายแล้วก็มาเกิดได้อุคิเตปุยอุคิเตนี่นะถูกกรรมยกขึ้นไปแล้วกามรูปะคติงคตาแต่ที่ต้องกลับมาสู่กามได้อีกอุคิเตปุญญอุคิตาปุญญเจเชนะอุคิตาเตนะปุญเชนะเตนะปุญเยนะบุคคลถูกบุญยกขึ้นไปเกิดพรหมโลกนั่นแต่ปุณณอายันติทุกขติงจะต้องย้อนกลับมาสู่คติในอบายได้อีกท่านยกตัวอย่าง
มีผู้หญิงคนหนึ่งและมีแม่ไก่ตัวหนึ่งฟังพระท่านเทศถูกฆ่าตายไปเกิดเป็นลูกสาวพระเจ้าแผ่นดินตายจากนั้นเจริญสมถะได้ฌานเกิดพรหมโลกตายจากพรหมโลกมาเกิดเป็นคนตายจากคนไปเกิดเป็นหมูเห็นไหมจากพรหมโลกมาเกิดเป็นมนุษย์จากมนุษย์เป็นหมูเป็นสัตว์ดิเรกชันได้นี่คือขอบเขตของอวิชชาเขาครอบงำอยู่อย่างนี้แหละมาพรหมโลกก็หนีไม่พ้นมันดึงกลับลงมาไปเกิดเป็นหมูได้นี่เขาเรียกสัตว์ดิเรกชันเป็นอบายภูมิเป็นภูมิต่ำดูที่จากพรหมโลกทำไมมาได้แล้วครั้งหนึ่งพระเทวทัตเป็นอธรรมเทพบุตรพระพุทธเจ้าของเราเป็นธรรมเทพบุตรทะเลาะกันในวันพระก็ถูกแผ่นดินสูบได้ดูอยู่ในสวรรค์ก็ตกนรกได้เพราะอยู่ในเขตของอวิชชาดังนั้นอวิชชาคือความโง่ไม่รู้ทางปณิพพานจึงต้องสร้างสังขารคือบุญและบาปเมื่อสร้างสังขารเป็นยังไงดีนะสร้างสังขารคือบุญมันก็ต้องให้เกิดเป็นมนุษย์ให้เกิดเป็นเทวดาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงต้องให้สร้างบุญสร้างกุศลให้มาเกิดเป็นคนหรือให้ไปเกิดเป็นเทวดาทั้งนี้ก็เพราะปัญญาคือสังขารปัญญาสังขารก็เพราะอวิชชานั่นแหละจึงอยู่ในขอบเขตแห่งอวิชชาทั้งสิ้นที่นี่สร้างรูปาวจรกุศลก็ให้ไปเกิดในรูปภพรูปภพนี้ก็ยังอยู่ในปกครองของอวิชชาเพราะมาจากปัญญาคือสังขารปัญญาสังขารก็มาจากอวิชชาจึงได้ขึ้นอยู่กับอวิชชาอยู่ในปกครองของอวิชชาถ้าสร้างอกุศล12อกุศล12ก็ต้องให้ไปตกนรกไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนี่อวิชชาสำคัญอย่างนี้ถ้าสร้างอรูปาวจรกุศลให้ไปเกิดในอรูปภพก็เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยอุทาหรณ์คือเทวินดาบทเป็นผู้ชำนาญในการเข้าฌานวันหนึ่งท่านเข้าฌานแล้วขึ้นไปบนสวรรค์ไปเห็นเทวดาตกแต่งเทพนครรับพระพุทธเจ้าในวันเสด็จอุบัติขึ้นจึงถามด้วยความว่าแต่งต้อนรับพระพุทธเจ้าและถามต่อไปว่าพระองค์อยู่ที่ไหนได้รับตอบว่าอยู่มนุษย์โลกเป็นโอรสของพระเจ้าสุโธทนะครองเมืองกบิลพัสที่จริงพระเจ้าสุโธทนะเป็นโยมอุปถากของดาบทพอลงจากสวรรค์ท่านก็เข้าไปหาพระเจ้าสุโธทนะพระเจ้าสุโธทนะก็มากราบแล้วถามความประสงค์แห่งการมาของท่านต้องการพบพระราชโอรสพระเจ้าสุโธทนะจึงอุ้มพระราชโอรสออกมาเพื่อจะให้นมัสการท่านเมื่อท่านพบพระราชโอรสแล้วได้เห็นรอยกงจักรอยู่ที่พระบาทจึงก้มลงกราบและร้องไห้พระเจ้าสุโธทนะจึงได้ถามถึงเหตุ2ประการนั้นได้ความว่า 1. เหตุที่กราบก็เพราะกุมารนี้จะเป็นหน่อพุทธังกูลคือจะเป็นพระพุทธเจ้า 2. เหตุที่ร้องไห้เพราะเสียดายไม่มีโอกาสจะทันการตรัสรู้ของพระองค์เนื่องจากอายุสังขารไม่อำนวยจะตายก่อนท่านจึงได้เข้าฌานเล็งหาลูกหลานผู้จะออกบวชตามได้เห็นแต่ปัญจวัคคีย์เท่านั้นจึงได้ไปบอกพ่อแม่ของปัญจวัคคีย์ไว้ให้ลูกไปบวชเป็นฤาษีคอยท่าอยู่ท่านเทวินดาบทนี้ถ้าท่านจะไปคอยอยู่ที่ชั้นดาวดึงส์หรือรูปภพหรือที่มนุษย์ก็ได้แต่เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยอีกนั้นแหละท่านจึงต้องไปเกิดในอรูปภพนี่แหละท่านทั้งหลายอวิชชามันสำคัญในนี้นะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงให้สร้างสังขารที่นี่เมื่อสร้างสังขารคือบุญและบาปมันก็ต้องมีวิญญาณก็คือที่จะต้องไปเกิดเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณมันเก็บไว้แล้วปฏิสนธิวิญญาณที่จะต้องไปเกิดเหมือนอย่างเทวินดาบทอุปดาบทตัวนี้แหละท่านสร้างไว้แล้วท่านสร้างสังขารคือบุญกันท่านไว้เมื่อสร้างไว้มันก็เป็นปัจจัยให้เกิดจิตโน้ตไปเกิดในพรหมโลกของท่านได้นั่นแหละปฏิสนธิวิญญาณเมื่อมีสังขารมันก็ต้องมีวิญญาณก็คือจิตก็คือที่จะต้องไปเกิดจิตที่พอไปเกิดนั่นแหละเรียกปฏิสนธิวิญญาณมันก็ค่อยสั่งสมไว้ในคนนั่งกรรมฐานนี่มันก็มีวิญญาณพวกนี้เขาก็มีอยู่จิตเขาก็มีอยู่เป็นบุญเป็นบาปอยู่เป็นบุญก็ไปดูก็เกิดขึ้นอยู่จิตบุญก็เกิดขึ้นบางครั้งจิตบาปมันเกิดได้เพราะเกิดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอวิชชาเนี่ยมันจึงต้องสร้างสังขารคือสร้างบุญและสร้างบาปเมื่อสร้างบุญสร้างบาปไปมันก็ต้องเป็นมีเหตุมีพืชมีเชื้อแล้ววิญญาณังพิชังตัววิญญาณมันก็เป็นพืชที่
ที่จะต้องไปถือปฏิสนธิเกิดอีกต่อไปพูดอันนั้นมันก็เจมาจากผลบุญและผลบาปนั่นเองมีเกี่ยวพันกันเหมือนลูกโซ่เพราะอะไรเพราะอวิชชาคือความไม่รู้ทางปณิพพานจึงต้องไปสร้างบุญเพราะสร้างบุญไว้แล้วจึงต้องไปเกิดพรหมโลกหรือไปเกิดสวรรค์หรือมาเกิดเป็นคนก็เพราะบุญที่สร้างไว้นั่นแหละที่นำไปเกิดนั้นเขาเรียกปฏิสนธิปฏิสนธิหมายถึงจิตที่ไปเกิดเรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณก็เกิดวิญญาณขึ้นอย่างนั้นต้องพรหมโลกเกิดหรือสวรรค์หรือเปล่าขณะที่เราท่านทั้งหลายทำบุญทำกุศลอยู่เขาก็มีอวิชชาเขาก็มีสังขารเขาก็มีวิญญาณเขาก็มีของเขาจิตของเขาไว้อยู่อย่างนั้นตลอดไปเอาง่ายๆเอาเท่านี้ปฏิสนธิวิญญาณนะเอาวิญญาณเพราะอวิชชาคือไม่รู้ทางปณิพพานจึงเป็นเหตุเข้ามาการสร้างบุญและสร้างบาปเมื่อสร้างบุญและสร้างบาปนั้นก็ต้องไปตามอำนาจของบุญและบาปคือไปเกิดไปด้วยอำนาจวิญญาณที่เราสร้างไว้เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณคือจิตหรือเมื่อมีวิญญาณมีอะไรอีกอ่ะเมื่อมีวิญญาณมีอะไรมันก็มีนามรูปเห็นไหมเมื่อมีปฏิสนธิวิญญาณมันก็ต้องมีนามแล้วก็ต้องมีรูปวิญญาณใครเกิดนามมารูปนามก็คือจิตเป็นสิทธิ์รูปก็คือพวกกรรมฐรูปพวกรูปต่างๆที่มันเกิดพร้อมกันในขณะปฏิสนธิวิญญาณนั่นแหละนามก็ให้เกิดนามเกิดนามแล้วเกิดรูปด้วยนามหมายเอาอะไรนามก็หมายเอาจิตเป็นสิทธิ์รูปก็หมายเอากรรมฐรูปที่เกิดขึ้นในเวลาปฏิสนธินั่นแหละรูปที่เกิดมัตตกรรมนั่นแหละว่าท่านเกิดขึ้นพับมันก็พร้อมมีแล้วมีนามแล้วนามก็คือจิตประสิทธิ์ที่มันเกิดพร้อมกับตัววิญญาณนั่นแหละนี่รูปก็คือรูปที่เกิดขึ้นในปฏิสนธิมีกี่กะลารูปเกิดขึ้นในขณะแรกนั้นมีกะลาไหนบ้างมันก็มีรูปเกิดขึ้นมาตั้งแต่โน้นก็เป็นรูปนี้แล้วแม้ไม่ใช่เกิดในภพหน้าชาติหน้าในขณะนี้แหละที่เรากำลังนั่งฟังเทศน์อยู่นี้ก็เชื่อว่ามีวิญญาณแล้วแต่เราฟังเทศน์เฉยๆเนี่ยอวิชชามันก็เกิดอยู่นี่ไม่ใช่เขาไม่เกิดแล้วก็แต่งใจเขาให้เป็นบุญผู้ที่เป็นรู้บุญรู้บาปก็มีวิญญาณก็เกิดอะไรอีกมันก็เกิดมีนามมีรูปนามก็คือเจตสิกรูปก็ตากรรมฐรูปของเราที่มันมีอยู่ในตัวของเรามันมีอยู่ทุกขณะที่เรากำลังได้ยินเสียงเขาก็เกิดดับของเขาคือได้ยินเสียงครั้งหนึ่งจิตของเราก็เกิดจิตเป็นจิตของเราก็เกิดนามก็เกิดรูปก็เกิดเนี่ยรูปมันก็เกิดแล้วมันก็ดับอยู่ด้วยกันได้ยินเสียงครั้งหนึ่งรูปดับไปหนหนึ่งนามดับไปจิตขณะขณะที่นามเกิดจิตเกิดจิตเป็นจิตมันก็เกิดเฉพาะอย่างยิ่งสัพพจิตตะสลายจิตสิกจิตดวงเกิดกับจิตทุกดวงผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาจิตวิญญาณจิกานั่นแหละเป็นตัวนามก็คือจิตสิกรูปก็คือรูปที่มันเกิดพร้อมกันอยู่ในขณะที่เราท่านทั้งหลายได้ยินเสียงก็มีเกิดมีดับมีเกิดมีดับมันมีอยู่ตลอดไปเลยแต่เราไม่เห็นเขาต่างหากเขาเกิดของเขาอยู่ก็เป็นนั้นว่าเมื่ออวิชชาไม่รู้ทางปฏิภาณก็ให้เราสร้างบุญสร้างบาปเมื่อสร้างบุญสร้างบาปมันก็ให้เกิดสร้างสังขารให้เกิดสร้างให้มีวิญญาณที่จะต้องไปเกิดเมื่อมีวิญญาณเหมือนพืชที่เก็บไว้ในเมล็ดมันสั่งสมไว้เหมือนเมล็ดมะม่วงต้นมันก็เหมือนอวิชชาเพราะไม่รู้จึงมาปลูกมะม่วงมาเมื่อปลูกมะม่วงมานั่นตัวสังขารนั่นน่ะเพราะไม่รู้มันเป็นมะม่วงมันก็มาปลูกนะเมื่อปลูกแล้วมันก็ต้องจะมีลูกออกมาเมื่อมีลูกมาก็ต้องเก็บเมล็ดไว้เก็บพืชเขาไว้ในเมล็ดนั่นแหละนั่นน่ะตัวกับวิญญาณเสร็จแล้ววิญญาณมาปลูกปั๊บมันก็ต้องออกมาแล้วมีใบผลิออกมานิดต่อไปก็มีกิ่งก้านสาขาออกมานั่นแหละนามรูปมันอย่างนั้นแหละทีนี้มันมีนามมีรูปมันมีอะไรอีกอวิชชาให้เกิดสังขารให้เกิดวิญญาณให้เกิดนามรูปให้เกิดอะไรให้เกิดอายตนะหกเมื่อมีรูปมีนามแล้วอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายเขาก็ต้องเกิดโดยลำดับเลยเอาง่ายๆถ้าในปฏิสนธิในท้องแม่เมื่อตายจากชาตินี้สร้างบุญไว้แล้วเพราะความไม่รู้ทางปณิพพานจึงต้องสร้างบุญเมื่อไปเกิดในท้องแม่นั่นแหละเรียกว่าวิญญาณนำไปเกิดเป็นปฏิสนธิเมื่อเกิดในท้องแม่มันก็ตั้งแต่วินาทีแรกที่ถือปฏิสนธิเรียกว่าตาทัคขณะมันปฏิสนธิวิญญาณ
ต่อมามันถีติขณะพังคขณะมันก็ต้องมีนามคือจิตสิทธิ์รูปของเขาก็มีต่อมาโดยลำดับแล้วมันกรรมจรูปละเอียดมันก็มีของเขามาอยู่แล้วต่อมาเมื่อโตขึ้นมันก็มีอายตนะที่รับอารมณ์ก็มีรูปตาหูจมูกลิ้นไอ้ส่วนใจเนี่ยเขามีมาแล้วทวิถูรูปเขาก็มีมาแล้วตั้งแต่เกิดแต่นี้มันก็เป็นจุ่มออกมาอีก6ทางนั่นแหละทางตามันออกมาทางหูก็มีทางจมูกก็มีมันค่อยออกมานิดแต่เมื่อมันโตแก่เต็มที่คลอดมามันก็รับอารมณ์ต่างๆได้ตามลำดับทีเนี้ยตามขั้นของการเวลาเขาจึงต้องเกิดอายตนะ6มันไม่หมายถึงตัวเป็นตนเป็นร่างกายมาแล้วเมื่อมีอายตนะ6มันก็ต้องมีผัสสะต้องมีการกระทบเมื่อมีตาต้องกระทบกับรูปมีหูมันก็ต้องกระทบกับเสียงมีจมูกก็ต้องกระทบกับกลิ่นมีลิ้นต้องกระทบกับรสมีกายต้องกระทบกับผลสัมผัสกับสัมผัสต่างๆมีใจก็กระทบกับธรรมารมณ์มันเขาเรียกโผฏฐัพพะเพราะอะไรมันจึงกระทบเพราะมันมีตาเพราะมีหูมีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจอารมณ์6เกิดขึ้นมันก็กระทบกับทวารทั้ง6ต่างๆหูจมูกลิ้นกายใจได้เมื่อมีการกระทบมันก็เรียกว่าผัสสะแปลว่าการกระทบกันถูกต้องกันแน่เมื่อมีผัสสะมันก็ต้องมีเวทนาคือความอยากได้หรือมันสบายหรือมันทุกข์หรือมันเฉยเมื่อกระทบกันพับไม่ทุกข์ก็ทุกข์ไม่ทุกข์ก็เฉยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ต้องเกิดขึ้นแล้วนี่เวทนาตัวนี้เรียกว่าเสวยอารมณ์ทีนี้ถ้ามันเกิดเวทนาต้องก็เกิดตัณหาคือมันอยากแต่มันดีมันก็อยากได้แล้วเนี่ยมันตัณหาก็เกิดแล้วทีนี้เพราะมีเวทนาเสวยอารมณ์มันสบายมันหอมมันอะไรตัวตัณหาเนี่ยเป็นผู้บงการทีเนี้ยเพราะเมื่อมีตัณหาก็มีอุปทานยึดมั่นถือมั่นเมื่อยึดมั่นถือมั่นก็สร้างภพสร้างชาติต่อไปอีกสร้างภพต่อไปอีกมันหมดภพมันก็ต้องมีชาติก็ต้องมีชรามรณะพอเกิดมาแล้วมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายมันวนกันอยู่อย่างนี้มีที่สิ้นสุดมาไล่ไปมันก็ไม่อยู่ตรงที่อวิชชานั่นเป็นต้นตอใหญ่เมื่อทำลายอวิชชาโดยทีละอื่นมันก็หมดเพราะมันตัวต้นตัวตอตัวดมตัวอะไรมันอยู่ที่ตรงนั้นแหละเมื่อเราจะทำลายก็ต้องทำลายอวิชชากำจัดอวิชชาได้เขาก็จึงจะหายไปได้อันนี้เอาหยาบเป็นอันแรกซะก่อนว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกันเหมือนลูกโซ่เป็นสายก็คือ1อวิชชาคือคนโง่ได้แก่ไม่รู้ทางไปนิพพานอื่นรู้ดีที่สุดแต่ขาดอย่างนี้คือไม่รู้ทางไปนิพพานจึงจัดเป็นอวิชชาในที่นี้ทีนี้เมื่อไม่รู้ทางไปนิพพานจึงต้องสร้างบุญและสร้างบาปถ้าใครสร้างบาปโดยโลภะโทสะโมหะมันก็ไปนรกไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นเปรตฐานนี้ก็เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยทีนี้ถ้าใครสร้างบุญมหากุศลก็มาเกิดเป็นคนรักษาศีลฟังเทศน์ฟังธรรมก็มาเกิดเป็นคนนี่ก็เพราะอวิชชาพอสร้างบุญกุศลเคยเกิดเป็นเทวดานี่ก็เพราะอวิชชานั่งไปเกิดเป็นพรหมโลกละสร้างบุญสูงขึ้นไปหน่อยก็เพราะอวิชชาไปเกิดอรูปภพ4ชั้นก็เพราะอวิชชาเนี่ยตัวเนี่ยมันสร้างให้ไปเกิดหรือว่าสร้างสังขารจะให้ไปเกิดที่ไหนล่ะอวิชชาสั่งเพราะไม่รู้นั่นแหละว่านรกมันมีอวิชชาจึงให้ทำบาปนามอำนาจอวิชชาไปฆ่าสัตว์ก็ตกนรกลักทรัพย์ก็ตกนรกเพราะอวิชชานั่นแหละจึงต้องให้เป็นโลภไปโกงกันบางคนก็ได้แต่ไม่รู้จะพอโกงใครไม่รู้จะเอาไปเท่าไหร่มาตีตัวกินนิดเดียวแต่เด็กโกงเขาไปเยอะบางทีไปเตียแชร์เขาเสร็จแล้วเอาไปเลยอย่างนี้ก็มีที่กระต้นแล้วเขาต่างๆพวกนี้ทั้งนั้นมันจะต้องให้ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายตัวกับเปรตนี่ก็เพราะอวิชชาทีนี้ถ้าหลงคุณพ่อคุณแม่คุณปัตตภสงฆ์ยิ่งตายก็ไปดูโมหะก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็เพราะอวิชชารักษาศีล 5 ศีล 8ตายมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เพราะอวิชชาไหว้พระสวดมนต์ทอดกฐินทอดผ้าป่าตายไปเกิดสวรรค์ก็เพราะอวิชชาอีกเจริญสมถะฌานเกิดพรหมโลกก็เพราะอวิชชาอีกเจริญอรูปฌานได้อรูปฌาน4ไปเกิดอรูปภพ4ก็เพราะอวิชชาอีกเนี่ยมันมีอยู่คนแล้วมันวัดกันอยู่อย่างนี้เลย
มันจึงว่าอวิชชาคือความไม่รู้ทางปณิพันธ์ที่ต้องสร้างสังขารคือบุญและบาปเมื่อสร้างบุญและบาปเขาก็ต้องไปตามบุญตามบาปที่เราสร้างไว้เพราะอะไรเพราะมันเป็นตัววิญญาณเป็นพืชเป็นเชื้อวิญญาณนังทีชั้งวิญญาณมันเป็นตัวพืชที่เราจิตไปแล้วเพื่อจะไปเกิดในภพหน้าชาติหน้าที่ในวิญญาณปฏิสนธิติปฏิสนธิในท้องแม่หรือที่ไหนก็ตามมันก็ต้องมีนามและต้องมีรูปตามมาอยู่แล้วมีนามมีรูปมันก็ต้องมีอายตนะหกมาแล้วมีอายตนะหกก็ต้องมีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเรียกว่าผัสสะมีการกระทบมันก็เกิดความสบายไม่สบายเฉยเรียกว่าเวทนามีเวทนามันก็ต้องมีปัญหาอยากได้แต่มันฝึกจะให้มันดีอย่างนี้ตลอดไปมีปัญหาก็เกิดอุปทานยึดมันถึงมันว่าอันนี้แหละมันดีอันนี้มันอะไรไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ต้องเอาให้ได้ไปก็หาดูที่ยึดมันถือมันเหมือนพระเจ้าปฏิเนโกศลน่ะไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมามองทางหน้าต่างเกิดปฏิพัทธ์ชอบใจอุปทานยึดมันถือมันจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ผลในสุดก็ต้องหาวิธีที่จะเอาผัวเข้ามาอยู่ในสำนักราชวังของตัวเองแล้วจะคอยฆ่าผัวเขาจะเอาเมียเขาไปอยู่ยังทุกวิธีทางนั่นคือตัวอุปทานยึดมันถือมันจะเอาให้ได้มันเกิดตัวฐานเมื่อเกิดตัวฐานก็ต้องสร้างกรรมที่ทีเนี่ยเจตนากรรมเกิดพบแล้วทีเนี่ยมันก็ต้องเกิดพบก็คือกรรมเจตนากรรม29ที่มันจะต้องไปเกิดสร้างกรรมไปแล้วเมื่อสร้างกรรมไปแล้วมันก็แน่นะทีเนี่ยเพราะตัวปัญหาตัวอุปทานยึดมั่นถือมันก็ต้องสร้างพบคือที่เราจะไปเกิดนั่นน่ะกามภพรูปภพอรูปภพนั่นน่ะหรือเอโทกรภพจตุกรภพปัญจโรกรภพสัญญีภพสัญญีภพมีสัญญีนะสัญญีภพมันก็สร้างภพไว้ภพที่จะเกิดอาศัยเจตนาในที่นี้หมายถึงเจตนา29ดวงจิตประกอบกับจิตที่เป็นอกุศล12มหากุศล8อุจรกุศล5อุจรกุศล4รวมเป็น29ดวงนี่เรียกว่าภพในที่นี้หมายถึงเจตนากรรมหรือเจตนาที่เกิดกับกุศลอกุศลต่างๆรวมทั้งหมด29อันนี้ผมถือว่าเป็นตัวภพท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายการไขปัญหาวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติไว้เพียงเท่านี้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายปฏิจจสมุปบาทโยมขอร้องให้เทศให้อัดไว้2กันมีกันแรกจบที่นี่กันที่2กันที่2ก็จะอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อยปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่อาศัยกันเกิดขึ้นโดยเป็นลูกโซ่เกี่ยวข้องกันเป็นสายเป็นธรรมะที่เข้าใจยากอยู่แต่ท่านจัดเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาเรียกว่าวิปัสสนาภูมิ6คือขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์2อริยสัจ4ปฏิจจสมุปบาท12ทีนี้ปฏิจจสมุปบาทถ้าว่าตามตัวหนังสือแล้วคล้ายๆอยู่โน้นโลกหน้าตายไม่จริงจะได้เป็นสมมติว่าอาวิชชาเนี่ยคือความไม่รู้ว่าอันนี้เป็นหนทางไปนิพพานเราก็พากันสร้างบุญบ้างบาปบ้างเมื่อสร้างแล้วก็เป็นเหตุให้เราเริ่มปฏิสนธิวิญญาณเตรียมตัวที่เราตายแล้วจะไปที่ไหนมีวิญญาณเรียกว่าวิญญาณที่จะนำไปปฏิสนธิอันเป็นผลบุญและบาปเก็บไปอยู่แต่คล้ายกับว่ายังไม่ให้ผลเขายังไม่เกิดเขายังอยู่ในโลกนี้ถ้าเราดูหยาบๆจะรู้สึกเป็นอย่างนี้นะทีนี้เมื่อสร้างวิญญาณแล้วมันก็มีนามมีรูปนามมารูปนี่มันจะมีก็ต่อเมื่อเราไปเกิดแล้วโน้นถือในคันในท้องแม่โน้นจะต้องเข้าใจอย่างนี้นะส่วนมากจะต้องเข้าใจอย่างนี้ถูกหรือนั้นไม่ผิดหรอกอันนั้นตามหลักทีนี้เมื่อมีนามมีรูปแล้วมันจะต้องมีอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ในท้องแม่ตามันก็ยังไม่เห็นหูก็ยังไม่ได้ยินหรือจะได้ยินยังไม่ได้ยินมันเป็นปุ่มๆเท่านั้นแต่เป็นกะละอะไรเป็นปุ่มๆนิดๆแต่มันมีพร้อมอยู่แล้วนะแต่ยังไม่ได้กระทบพอมาคลอดออกจากท้องแม่จริงๆมันยังจะชัดที่สุดแต่อยู่ในท้องแม่ก็ยังอาหารก็เอาไปจากท้องแม่ได้อยู่มันเข้าไปทางไหนทางสะดือหรือทางไหนนั่นยังไม่ชัดเมื่อออกมาเป็นมนุษย์แล้วมีตาจะมองเห็นแล้วโน่นแล้วทีเนี้ยเห็นอะไรเห็นอะไรร้องเป็นให้เป็นแล้วเพราะอะไรเพราะมันมีอายตนะ6ตามันก็ต้องเห็นหูก็ต้องได้ยินเสียงจมูกก็ต้องได้กลิ่นลิ้นก็ต้องได้รสกายก็ต้องสัมผัสจิตแล้วร้องให้แล้วคนคลอดมาร้องให้พออยู่ในท้องแม่มันอ่อน
ว่าเอามาถูกมือคนแข็งเหมือนมีดบาดมันเจ็บก็ร้องมันเพราะมันเจ็บนั่นแหละผัสสะกระทบกันแล้วนั่นแล้วมีกายก็ต้องกระทบกับมือคนแล้วจากท้องแม่มันกระทบกับตัวกับม้อนกับอะไรต่างๆแล้วมันก็ต้องเจ็บตัวมันอ่อนนะมันเป็นผัสสะมันก็ได้รับเวทนาเจ็บมันก็ต้องร้องสบายมันก็หัวเราะเฉยมันก็เฉยนั่นแหละตัวเวทนาเมื่อสบายมันก็อยากได้สมมติดูดนมแม่มันหวานไม่ได้ดูดมันก็ร้องไห้เนี่ยมันตัวปัญหาเพราะมันอยากมันเสวยนมแม่มันหวานอร่อยมันก็ชอบไม่ชอบแล้วมันก็อยากได้นั่นคือตัวปัญหาอยากดูดนมแม่เสร็จแล้วถ้าไม่ได้ก็ร้องไห้ในอุปาทานยึดมันถือมันก็ต้องเอาให้ได้ไม่ได้ก็ร้องไห้ในอุปาทานมันก็ยึดมันถือมันของเขามายึดมันถือมันของเขามันก็เกิดเจตนาของเขาที่จะอ่อนวอนหรือที่จะเอาที่จะทำอะไรต่อไปอีกมันก็เป็นเจตนากรรมสร้างต่อไปอีกมันก็เกิดภพขึ้นมาเมื่อเกิดภพขึ้นมามันก็มีอะไรอีกเมื่อสร้างภพสร้างอะไรไปแล้วในเจตกรรมที่สร้างว่าจะให้ไปเกิดในภพไหนมันก็ต้องมีชาติและที่ไหนต้องเกิดอีกอย่างนี้เมื่อเกิดอีกมันก็ต้องมีชรามรณะอีกตายแล้วก็เกิดอีกก็เพราะอวิชชาวนกันอยู่ไม่มีที่สิ้นสุดทีนี้ถ้าเราว่าในแง่ปฏิบัติที่นะสมมติอย่างนักปฏิบัติที่พากันปฏิบัติธรรมะมีไหมอวิชชาเขาเกิดไหมในขณะที่เดินจงกรมที่นั่งกรรมฐานตัวอย่างนั่งกำหนดท้องพองน้อยุบหนอเนี่ยปฏิจจบาทมีหรือเปล่ามีเอาตรงไหนขณะที่กำหนดท้องพองน้อยุบหนอพองน้อสติดีนี่ไม่หลงทางอวิชชาไม่เข้าขาดองค์3ขณะนั้นนะ1อาตาปีมีความตั้งใจ2ปฏิมามีสติ3สัมปชัญญะมีสัมปชัญญะขณะนั้นอวิชชาเขาไม่เข้าเนื้อจะมีอยู่ยังไม่ขาดก็จริงอยู่แต่ว่าเขาไม่ต่อเขาหยุดทำหน้าที่อวิชชาขาดเหมือนกันตรงนั้นหยุดทำหน้าที่เพราะอำนาจสติของคนนั้นปฏิบัติเขาไม่หลงทางเมื่อไม่หลงทางก็ไม่ใช่วิชามันก็เป็นวิชาเกิดขึ้นมาแล้วจึงให้เขาสว่างไม่หลงทางแล้วทีนี้บางครั้งมันเผลอจิตของผู้นั้นนั่งไปมันเผลอไปเห็นภาพเห็นแสงเห็นสีจะแล้วทีนึงเกิดนิมิตขึ้นมาบางคนนั่งไปเห็นพระพุทธเจ้าบางคนนั่งไปเห็นพระอรหันต์บางคนนั่งไปเห็นเทวดาบางคนนั่งไปเห็นปราสาทราชวิมานบางคนนั่งไปเห็นธาตุเจ็ดแจ้งจิรมณีบางคนนั่งไปเห็นพระจีดีต่างๆบางคนนั่งไปเห็นดอกไม้หลายๆสีบางคนนั่งไปเห็นช้างเห็นเสือบางคนเห็นต้นโพบางคนไปเห็นเลขสตอรี่อะไรต่างๆนี้เนี่ยมันเรียกว่าอวิชชาเลยเนี่ยเห็นไหมมันจึงต้องเพราะสติขาดพับอวิชชาคือความไม่รู้เกิดขึ้นแล้วทีไม่รู้ทางบริพารหลงทางแล้วจิตมันก็สร้างให้เห็นว่าโอ้โหอันนี้ดีไม่ดีนั่นในสังขารสร้างให้สังขารคือสร้างบุญสร้างบาปขึ้นมาในใจแล้วโอ้โหอารมณ์นี่ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดูเพลินเลยลืมกำหนดเลยนี่แหละคือตัวสังขารสร้างแล้วสร้างบุญและสร้างบาปถ้าพอใจก็เป็นโลภะถ้าเห็นอารมณ์ไม่ดีไม่ชอบใจโทสะถ้าเห็นแล้วเฉยไม่กำหนดโมหะนี่คือตัวสังขารไอ้ตัวที่รู้นั่นคือวิญญาณเขารู้ของเขาเก็บของเขาไว้อยู่นั่นเป็นญาณเมื่อมีวิญญาณนามมันก็เกิดรูปก็เกิดในขณะนั้นคือนามก็คือตัวสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งจิตใจของเขาให้เห็นว่าอันนี้มันงามอันนี้มันดีเลยลืมกันหมดเลยนั่นตัวนามและรูปมันก็อยู่ในจิตของเขาทุกขณะที่เขาเห็นทุกขณะที่เขาได้ยินเขามีพร้อมอยู่แล้วรูปของเขาก็เก็บไว้อยู่แล้วเกิดดับนามก็เกิดดับรูปก็เกิดดับสืบต่อกันไปอยู่นั้นมันมีรูปแล้วมีรูปมันมีอะไรอีกนามารูปมีนามารูปมันก็มีอายตนะมันรับกันอยู่ในตัวเสร็จแต่มาทางตาเห็นแบบดีแล้วแต่ในทางใจเขาก็รับไปอยู่นี้มันอายตนะคือจิตเขาก็รับรู้อารมณ์นั้นดีมันก็รู้อยู่ทางใจเป็นธรรมารมณ์เขาเกิดขึ้นอยู่แล้วมันอายตนะเกิดขึ้นทางจิตใจของเขาแล้วธรรมายตนะก็มีอยู่รับต่อกันไว้อยู่เรื่อยไปมันก็เกิดอายตนะมีอายตนะมันก็กระทบกันในตัวผัสสะจิตของเขาใจของเขาติดนึกเห็นภาพต่างๆนั่นมันกระทบกันแล้วผัสสะกระทบกันแล้วนั่นจิตกับธรรมารมณ์กระทบกันแล้วเมื่อกระทบกันก็โดยสัมผัสก็ดีใจลองนึกดูกันแล้วกันเลยถ้าเรานั่งนึกถึงรูปสวยๆเสียงเพราะๆใจมันสบายนั่นแหละตัวเวทนามันเกิดแล้วมันกระทบกันแล้วผัสสะเหล่านี้มีแล้วไวเราคิดนี่คล้ายๆช้าแต่เวลา
กระแสจิตเกิดพบมันถึงกันหมดเลยที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ทีละอันนะมันไวที่สุดเลยพอเกิดนามเกิดรูปเกิดอาจารณะมันก็เกิดผัสสะเกิดเวทนานี้มันคล้ายๆว่าเนี่ยมันช้าแต่เวลาเขาเกิดก็เกิดพร้อมกันเหมือนกับเราดื่มน้ำเอาไงสมมติโยมแกงปลาในน้ำแกงปลาของโยมนั้นเนี่ยมันมีพริกมีมะนาวมีเกลือมีน้ำตาลโยมเอาเข้าปากเนี่ยโยมจะรู้รสหวานก็มีเค็มก็มีเปรี้ยวก็มีหวานก็คือเกลือน้ำตาลเค็มก็คือเกลือเปรี้ยวคือมะนาวเผ็ดคือพริกเนี่ยมันรู้ในช้อนอันนั้นแหละในขณะนั้นแหละแต่มันคนละรสนะแต่มันรู้พร้อมกันลงไปนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดมันก็ไว้เหมือนอย่างนี้อวิชชาตัณหาอุปาทานเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วอวิชชาเกิดให้สร้างสังขารก็ให้สร้างวิญญาณให้สร้างนามรูปมันก็สร้างอายตนะก็เกิดผัสสะกระทบผัสสะก็เวทนาก็เกิดตัณหาก็ยึดมั่นถือมั่นอุปาทานเนี่ยเมื่อมีอุปาทานมันก็ต้องสร้างภพมันก็ต้องเกิดชาติอีกอยู่ดังนั้นเขาเรียกว่ารูปชาตินามชาติมันมีอยู่ทุกขณะลมหายใจเข้าออกเลยเมื่อมีชาติมันก็มีชรามรณะตายทุกขณะลมหายใจเข้าออกแก่ทุกขณะลมหายใจเข้าออกเขามีพร้อมเสร็จไปอยู่ในกันมัดนี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทในแนวปฏิบัติมีอยู่ทุกคนทุกท่านเว้นไว้แต่ว่าใครจะไม่มีพระอรหันต์เท่านั้นจึงจะไม่เกิดได้ถ้าธรรมดามีพร้อมอยู่เพราะเขามีเชื้อเพราะเขามีเหตุเขามีปัจจัยโยที่นี่ท่านจึงกล่าวสรุปใจความย่อๆตัวอวิชชานี่เป็นข้อแรกถือว่าเป็นดมตัวชรามรณะเป็นตัวที่สองโปรดจำหลักไว้นะหนึ่งอวิชชาสองสังขารสามวิญญาณสี่นามรูปห้าอายตนะหกผัสสะเจ็ดเวทนาแปดปัญหาเก้าอุปทานสิบภพ11ธาตุ12ชรามรณะนี่12อันทีนี้ท่านจัดไว้ว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ผู้หักซึ่งกลมกรรมแห่งสังสารวัฏอันตรงไหนมันเป็นดมมันต้องมีดมแล้วก็มีกงแล้วก็ต้องมีซี่กรรมอวิชชานี่เป็นดมตัวนี้ตัวพาหมุนเคยเห็นดมเกวียนไหมดมรถดมเกวียนดมเกวียนนะดมรถมันมีดมอยู่กลางนั่นเขาเรียกว่าอวิชชานี่เป็นดมเหมือนกับดมเกวียนหรือดมรถที่มันอยู่กลางนั่นแหละมีตัวอวิชชาเป็นเบอร์หนึ่งเขาเป็นดมใหญ่ตัวนี้สำคัญพาหมุนตัวนี้ทีนี้ตัวชรามรณะมันเป็นโกงเห็นไหมหัวกับท้ายนะโยมนะเอาให้ดีนะ12ข้อจำหลักซะก่อนอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปาทานภพชาติชรามรณะ12นี่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท12อย่างนี้มันอาศัยกันเหมือนลูกโซ่เกี่ยวพันกันทิ้งกันไม่ได้เลยทีนี้ท่านถือว่าอวิชชานี่เป็นดมเหมือนดมเกวียนที่หนึ่งทีนี้ทิ้งนะที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า11นิ้วอยู่กลางอันนี้เป็นซี่กรรมหรือเป็นกรรมส่วนชรามรณะข้อที่สองนั่นเป็นกงเห็นไหมดูให้ดีนะกงเกวียนนะเกวียนมันจะต้องมีดุมอยู่กลางแล้วมีซี่ออกมานั่นนะสัก10 ซี่8 ซี่นั่นอันนี้ที่นี่มัน10 ซี่นะเสร็จแล้วมันมีกงวงรอบนั่นแหละเป็นกลมๆเขาเรียกว่ากงเกวียนน่ะนั่นน่ะเขาเรียกกงนั่นก็คือสิ่งที่วงกลมใหญ่ๆที่ของเกวียนที่มันเป็นรอยเกวียนนั่นแหละเพื่อกันดุมไม่ให้มันแตกกันให้มันเกวียนวิ่งไปได้สบายหมุนเลยเหมือนดุมรถนั่นแหละรถมันกลมๆเหมือนกันอย่างนั้นแล้วมันมีซี่นะรถนี่ก็มีซี่ของเขาอยู่อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลยเป็นกงของเขาอวิชชาเป็นดมแล้วชรามรณะข้อที่12โน้นเป็นกงทีนี้กรรมจริงซี่กรรมของเขามันเป็นซี่เขาจะกรรมเกวียนแต่กรรมมันมีซี่ออกไปจากดมเขาเจาะดมแล้วก็เอากรรมเกวียนนี่แหละแต่ละซี่เขาเรียกกรรมมันเป็นซี่สมมุตินี่มัน10 ซี่มันก็เจาะเข้าจากดมนี่แหละมันก็ออกไปหากงมันก็วนเป็นวนรอบทีนี้จะอวิชชานี่คือดุมหมุนมันก็หมุนกันอยู่นั่นแหละทั้ง12อันนี่หมุนกันอยู่วันยังค่ำคืนยังรุ่งเหมือนกับกำเกวียนหรือว่าเหมือนกับดุมรถนั่นรถมันวิ่งมันก็หมุนตู้เร็วเท่าไรมันก็ยิ่งหมุนเร็วเท่านั้นขอสำคัญดุมถ้าเอาดุมหยุดพับมันหยุดหมดเลยรถไม่วิ่งเกวียนก็ไม่วิ่ง
ไปไม่ได้เลยเพราะดุมมันไม่หมุนน่ะอย่างนั้นกิเลสคนก็เหมือนกันฆ่าอวิชชาตายตัวเดียวเท่านั้นแหละอื่นก็หมดแล้วหยุดทำหน้าที่นี่คืออวิชชาเป็นเหตุให้สร้างสังขารคือบุญและบาปนั้นทำลายอวิชชาในองค์ธรรมก็คือโมหะเจตสิกนี่เป็นเจตสิกดวงแต่มันสำคัญที่สุดตัวอวิชชาเนี่ยเป็นตัวการใหญ่ให้เราไม่รู้ทางไปนิพพานแต่ว่ารู้ดีที่สุดนะสิ่งอื่นไม่ใช่ไม่รู้นะอย่างผู้ที่เรียนจบพระไตรปิฎกนี่เราถือว่าเป็นผู้รู้ใช่ไหมใช่แต่รู้อย่างนี้เป็นความรู้ขั้นปริยัติไม่ใช่ความรู้ขั้นปฏิบัติทำลายอวิชชาไม่ได้ความรู้ขั้นปฏิยัติก็อยู่ในเขตของอวิชชาไม่ใช่เขตของวิชาที่ต้องการในพระศาสนาวิชาที่ต้องการในพระศาสนาแท้น่ะจักขุงอุตตปาธิญาณังอุตตปาธิหมายอโสดาปฏิมัคเป็นต้นไปจึงจะเป็นวิชาในพระศาสนาวิชาที่เรียนจบนักธรรมตรีโทเอกประโยค3 4 5 6 7 8 9ใครเรียนอภิธรรมจบกี่ปริเฉดได้ทำอภิธรรมตรีโทเอกอะไรต่างๆอย่างอยู่ในแค่วิชาธรรมดาเป็นจินตาเป็นสุตตมยปัญญาไม่ใช่วิชาที่จะทำลายกิเลสยังอยู่ในโมหะยังอยู่ในอวิชชาทั้งนั้นเมื่อเข้าใจอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าวิชานี้ไม่ใช่ธรรมดาอวิชชานี่มีด้วยกันทุกคนไม่มีผู้ที่จะไม่มีอวิชชาพระโสดาก็ยังมีอวิชชาแต่น้อยพระสกิทาคาก็ยังมีพระอนาคาก็ยังมีพระอรหันต์เท่านั้นจึงจะหมดอวิชชาจึงจะไม่มีเรียกว่าอวิชชานุสัยเนี่ยอนุสัยนี่มันจะต้องมีอยู่เท่านั้นอวิชชานี่ก็โดยองค์ธรรมก็โมหะเจตสิกโมหะเจตสิกก็มีลักษณะที่จะทำให้ขาดได้ก็ต้องพระอรหันต์เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีอวิชชาด้วยกันเท่านั้นแต่วิชชาเป็นตัวการสำคัญถ้าทำลายอวิชชาตายไปแล้วก็หมดแล้วภพชาติเราก็เป็นนั้นว่าเราต้องตั้งกันต่อไปแล้วทีนี้เราจะทำลายยังไงอวิชชานี่จะทำลายได้ทำลายด้วยอะไรทำลายด้วยปัญญาขั้นไหนปัญญาขั้นภาวนามยปัญญาภาวนามยปัญญามีกี่ขั้นมี16ขั้นเรียนพระไตรปิฎกจบสอบในประโยค9 ก็ทำลายอวิชชาไม่ได้ในนักธรรมตรีโทเอกสอบจบกี่ชั้นก็ทำลายไม่ได้เรียนมาวิธรรม7พระคำดีจบก็ไม่ได้เพราะมันเป็นทางคนละเส้นอันนั้นมันเป็นปัญญาขั้นสุตตมยปัญญาเท่านั้นปัญญาขั้นจินตามยวาจะมานึกมาคิดก็ไม่ได้เพราะปัญญา2ขั้นนี้ไม่ใช่ปัญญาทำลายอวิชชาปัญญาที่จะทำลายวิชชาต้องเกิดจากการเจริญวิปัสสนาโดยตรงเมื่อเจริญวิปัสสนาแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นมา16ขั้นขั้นที่1เรียกว่านามรูปะปริจิตญาณแยกรูปเจตนามออกจากกันได้เห็นคนไม่เป็นคนตัวอย่างง่ายๆเช่นเสียงขณะนี้โยมได้ยินเสียงกับหูนี่มันเป็นรูปผู้ที่ได้ยินนี่เป็นนามได้ยินเสียงครั้งหนึ่งอะไรเกิดรูปกับนามตรงไหนเป็นรูปเสียงเป็นรูปได้ยินเป็นนามหูก็เป็นรูปเสียงกับหูเป็นรูปได้ยินเป็นนามหูมีไหมไม่มีอะไรมีรูปกับนามตากับสีเป็นรูปเห็นเป็นนามตาก็ไม่มีแต่รูปกับนามจมูกกับกลิ่นเป็นรูปผู้ที่รู้กลิ่นเป็นนามจมูกก็ไม่มีแล้วมีอะไรมีรูปกับนามถ้าเห็นว่าจมูกจะมีอยู่ก็ยังติดบัญญัติยังอยู่ในอวิชชาลิ้นกับรสเป็นรูปรู้รสเป็นนามลิ้นก็มีแต่รูปกับนามถ้าเห็นว่าเป็นลิ้นอีกก็ยังมีอวิชชาอยู่นั่นแหละแกะไม่ออกอันนี้กายทั้งหมดเป็นรูปเสื้อผ้าสิ้นกระโปรงจีวรเป็นรูปเมื่อมาถูกตัวของเรารู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งผู้ที่รู้นี่เป็นนามใจของเราเป็นนามหัวใจเป็นรูปนึกถึงสิ่งต่างๆชอบใจพอใจผู้ที่นึกนี่ก็เป็นนามผลที่สุดรวมแล้วร่างกายทั้งหมดตั้งแต่ผมถึงเล็บเป็นรูปใจเป็นนามที่ได้ยินเสียงอย่างนี้ใครได้ยินรูปกับนามมีเท่านี้เสียงเป็นรูปได้ยินเป็นนามคนไม่มีเลยสัตว์ก็ไม่มีเราก็ไม่มีเขาก็ไม่มีอะไรเล่าไปเช่นนั้นรูปกับนามแต่ไม่ใช่เป็นสัตว์คนไม่มีไม่ใช่เป็นอื่นนะคนไม่มีก็อย่าไปเข้าใจผิดอย่าไปนึกว่าไม่ใช่คนนึกว่าเป็นเป็ดเป็นไก่ไปที่ไม่ใช่อย่างนั้นต้องเข้าใจธรรมะนี่มี2อย่าง1สมมุติสัจจะจริงโดยสมมุติ2ปรมัตถสัจจะจริงโดยปรมัตถ์จริงโดยสมมุติ
อันนั้นยกไว้อย่าเอาปนกันถ้าปนกันก็ยุ่งคือเราไม่เข้าใจธรรมะจริงสมมุติโยมที่นั่งฟังเทศน์อยู่ชื่อโยมสาลีนะหรือโยมสำลีชื่อโยมสำลีนั่งฟังเทศน์อาตมาอย่างนี้ทีนี้โยมนั่งกำหนดฟังไปกำหนดไปยินเนาะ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 โยมจะเกิดความรู้ว่าเสียงกับหูเป็นรูปได้ยินเป็นนามที่นั่งอยู่นี้มันไม่ใช่สัตว์คนตัวตนเราเขาเนาะมีแต่รูปกับนามขาก็มีแขนก็มีอะไรก็มีมันมีรูปกับนามเท่านั้นตากับสีก็เป็นรูปเห็นเป็นนามเนี่ยมันตัดตาออกแล้วตาไม่มีจมูกก็มีอะไรก็มีแต่รูปกับนามนั่งฟังอยู่นี้ใครนั่งรูปนั่งใครเป็นคนรู้นามรู้แต่ส่วนชื่อสำลีน่ะก็จำไว้อันนั้นเขาสมมุติขึ้นมาตกจากท้องแม่ไม่มีนะมาตั้งขึ้นทีหลังเขาเรียกสมมุติสเต็ปจริงโดยสมมุติคือสิ่งที่ชาวโลกเรียกร้องกันติดมาเขาเอาให้ใช้เรียกกันสมมติโยมมีลูก10 คนแม่ของอาตมามีลูก10 คนจะเรียกไปว่าลูกกับนามลูกกับนามรู้ใครจะมาเพราะฉะนั้นพ่อกับแม่จึงตั้งชื่อขึ้นไอ้คนนี้ชื่อโชดกนะคนนี้ชื่อคมนะคนนี้ชื่อบุญนะคนนี้ชื่อศูนย์นะคนนี้ชื่อปุณชื่อเปียงให้ตั้งชื่อไปต่างๆเพื่อจะได้เรียกถูกไอ้คมเอ้ยมานี่เปียงเอ้ยบุญเอ้ยมานี่ศูนย์เอ้ยมานี่นั่นจึงจะมาถูกนี่เขาเรียกสมมุติสัจจะจริงโดยสมมุติยกให้คนละอย่างอย่าเอาปนกันอันนั้นจริงตัวนั้นจริงไม่จริงไม่จริงหลอกเปลี่ยนได้สมมติอาตมาจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้อาตมาชื่อหนูคล้ายอาตมาเปลี่ยนเป็นโชดกอาตมาจะเปลี่ยนเป็นอื่นก็ได้เป็นปรีชาก็ได้เนี่ยอันนี้เขาเรียกจริงโดยสมมุติขณะที่เขาสมมุติจริงอยู่ยกไว้แต่เดี๋ยวนี้เราเรียนธรรมะเรียนปรมัตถ์จริงปรมัตถ์ก็คือรูปกับนามของที่มีจริงๆทุกคนทั่วโลกมีเท่ากันหมดเลยฝรั่ง4 ล้านประเทศจีน800 ล้านอินเดีย700 ล้านก็มีรูปกับนามไทย46 ล้านก็มีรูปกับนามไม่มีมากกว่านี้เลยเหมือนกับน้ำทะเลเมืองไทยก็เค็มเมืองจีนก็เค็มเมืองประเทศอังกฤษอเมริกาฮอลแลนด์ฟินแลนด์บราซิลสวิตเซอร์แลนด์เค็มทั้งนั้นไม่มีหวานเลยไม่มีเปรี้ยวเลยฉันใดก็ฉันนั้นคำว่ารูปกับนามได้แก่กายกับใจฝรั่งก็มีเท่านี้ไทยก็มีเท่านี้จีนก็มีเท่านี้ไม่มากกว่านี้เลยนี่คือสัจธรรมรู้ว่ามีแต่รูปแต่นามแม้โยมสำลีเนี่ยเขาจะเรียกว่าสำลีเราก็ขานเพราะเขาสมมุติเอาไว้แต่ในใจเรารู้ถึงเขาจะเรียกว่าสำลีที่แท้ก็มีแต่รูปกับนามเท่านั้นเรารู้ในใจเขาเรียกตัดจัดตังรู้เฉพาะตัวเท่านั้นคนอื่นเขาไม่ทราบเรารู้ของเราเขาจะเรียกว่าเราเป็นสำลีเราก็ขานช้าฉันสำลีมาแล้วก็ตอบได้แต่ในใจเรารู้คนที่เรียกเรานี้ถึงเป็นเพื่อนชื่อบุญที่แท้นางบุญก็มีแต่รูปกับนามอันนี้เขาสมมติว่าเป็นสำลีก็มีแต่รูปกับนามรู้ในใจของเรานี่แหละเรียกว่าปรมัตถสัจจะเป็นญาณที่ 1รู้รูปกับนามรู้ชัดอย่างนี้เสร็จแล้วญาณที่ 2ปัจจยะรู้เหตุและผลของรูปและนามเมื่อมีรูปกับนามแล้วเขาต้องเป็นเหตุเป็นผลของกันและกันบางครั้งรูปเป็นเหตุนามเป็นผลก็มีรูปเป็นเหตุขึ้นโยมเนี่ยอยากจะลุกขึ้นไปเนี่ยโยมลุกไปเลยเนี่ยโยมลุกเลยโยมรู้ทีหลังอันนี้รูปเป็นเหตุนามเป็นผลที่นี่บางทีนามเป็นเหตุรูปเป็นผลเช่นใจโยมนึกไปก่อนเราจะไปเอาอะไรดีเนาะจะไปเอาน้ำเนี่ยอย่างนี้นามมันเกิดขึ้นก่อนรูปก็ลุกขึ้นไปเอาน้ำมาอย่างนี้นามเป็นเหตุรูปเป็นผลมันมีรูปมีนามมีเหตุมีผลวันยังคำขึ้นยังรุ่งโยมอยากจะฟังเทศนี่นามเป็นเหตุมือไปเปิดเครื่องวิทยุฟังนี่รูปเป็นผลเนี่ยมันจะมีรูปมีนามมีเหตุมีผลวันยังคำขึ้นยังรุ่งใครจะรู้ไม่รู้ก็ตามนี่คือตัวสภาวะธรรมธรรมะนี่เราเรียนรู้จากของที่มีอยู่ไม่ใช่ของไม่มีอยู่แต่ปัญญาไม่มีก็เกิดไม่ได้เหมือนอริยสัจสี่พระพุทธเจ้ามันอยู่ที่อื่นมันอยู่ที่ตัวของเราเท่านั้นทางปณิพพานก็อยู่ที่ตัวของเราสติปัฏฐานสี่ก็กายเวทนาจิตธรรมะเยเนวะยันตินิพพานังพระพุทธเจ้าทุกพระองค์สาวกทุกองค์ไปสู่นิพพานโดยทางสายใดทางสายนั้นคือสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานหนึ่งกายก็ตัวของเราเวทนาก็สุขทุกข์เฉยจิตก็คือใจธรรมก็คือขันธ์ห้าก็อยู่ที่ตัวของเราแล้วแต่ทำไมเราไม่ถึงนิพพานเพราะเราไม่ปฏิบัติไม่เอามาใช้เหมือนโยมมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยากทานทุเรียนเหลือเกินไปไม่ซื้อโยมก็ไม่ได้ทานทุเรียนแน่ธรรมะก็เหมือนกัน
เราต้องมาปฏิบัติจึงจะเกิดขึ้นมาได้เอาละอันนี้เรียกว่าผู้ที่จะทำลายอวิชชาเพิ่งได้ญาณที่สองต่อไปเกิดญาณที่สามสัมมสนญาณพิจารณารูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยจินตญาณถึงญาณนี้นิมิตทั้งหลายกวนนั่งไปเห็นอะไรต่างๆมีคนหลงทางตรงนี้ไปนั่งไปเห็นอะไรตรงนี้แหละสำคัญที่สุดเกิดแสงสว่างเกิดขนลุกน้ำตาไหลเห็นนิมิตต่างๆญาณนี้เป็นญาณหลอกคนหลงทางญาณนี้ญาณที่สี่เห็นรูปนามเกิดดับท่านเรียกว่าอุทยัพพญาณซึ่งกำหนดได้ยินเสียงได้ยินเนาะนี่มันจะขาดโอ้ให้ผู้นั้นเห็นชัดไม่มีสงสัยเลยแม้แต่น้อยต่อไปถึงพังขยานญาณที่ห้าตัวเบาตอนนั้นถึงพยานที่หกพยายามเห็นรูปนามน่ากลัวเดี๋ยวตอนนั้นถึงญาณที่เจ็ดพยายามเห็นทุกข์เห็นโทษตอนนั้นถึงญาณที่แปดเบื่อหน่ายไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วตอนนั้นถึงญาณที่เก้าใจโกรธกวาดตอนนั้นถึงญาณที่สิบปฏิสังขารใจขึ้นแข็งตอนนั้นถึงญาณที่11สังขารติขยานใจสบายตอนนั้นถึงญาณที่12อนุโลมญาณอันนี้สำคัญเห็นอริยสัจสี่ชัด 99% เห็นปัจจัยรักชัด 100% ถึงญาณนี้จากญาณนี้ก็เข้าเขตโคตรภูญาณทิ้งโลกและนามแล้วยึดนิพพานเป็นลมหนึ่งขณะจิตเห็นอริยสี่ชัด 99.9 ถึงต่อจากนั้นหนึ่งขณะจิตไม่อยู่นานนะขณะจิตเดียวแล้วก็ถึงมรรคญาณพอถึงมรรคญาณตรงนี้สติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าพุทธงจิตมรรคแปดเข้าพร้อมกันหมดเลยตรงนี้หนึ่งขณะจิตกิเลสขาดตรงนี้อวิชชาจะถูกทลายตรงญาณนี้เมื่อถึงญาณนี้อวิชชาตายไปตัวหนึ่งยังอยู่อีกตัวหนึ่งว่าถึงโมหะนะในใจวิจิกิจฉาสงสัยในพระพุทธธรรมสงฆ์ลงบุญบาปให้เด็ดขาดถึงตรงนี้จะไม่สงสัยเลยแม้แต่น้อยถ้าใครปฏิบัติถึงตรงนี้ว่าสวรรค์มีไหมนรกมีไหมมรรคผลนิพพานมีไหมจะไม่สงสัยเลยแม้จะเป็นเทวดามาจากสวรรค์มาบอกถ้าไม่เชื่อนรกไม่มีมรรคผลนิพพานมีจะไม่เชื่อเป็นเด็ดขาดถ้าถึงตรงนี้นะนี่แหละผู้ที่จะพิสูจน์ได้ถึงตรงนี้อวิชชาตายไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งคืออุทธัจจะอุทธัจจะจะตายไปมาเป็นพระอรหันต์โน้นถึงพระอรหันต์เมื่อไรเมื่อนั้นตายได้อันนี้แหละผู้ที่จะพิสูจน์อวิชชาที่จะทำลายอวิชชาได้ทำลายปฏิจจสมุปบาทดึงจะหยุดหมุนต้องถึงตรงนี้เมื่อถึงตรงนี้หยุดหมุนไปขณะหนึ่งกิเลสก็ขาดไปถึง5ตัวโลภะที่เป็นตัวทิฏฐิที่เห็นผิดว่าบุญไม่มีบาปไม่มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีตัวนี้ตัวโลภะเพราะว่าโลภะทิฏฐิกตะสัมปยุตติจิตตรงนี้มันสัมปยุตด้วยทิฏฐิเห็นผิดด้วยมีโลภะเจตสิกด้วยเมื่อถึงตรงนี้เขาจึงจะขาดไป4ตัวเมื่อ4ตัวนี้ขาดปุ๊บประตูบายแล้วกับโมหะคือวิจิกิจฉาตัวนึงก็ตายไปด้วยถึงตรงนี้กิเลสตายไปเป็นว่าถึงนิพพานครั้งแรกนี่แหละผู้ที่จะพิสูจน์หรือว่าปฏิจจสมุปบาทมีจริงหรือไม่เป็นยังไงต้องถึงตรงนี้ถ้าไม่ถึงตรงนี้ไม่มีทางที่จะเข้าใจธรรมะเหล่านี้ได้นอกจากท่องตำราเป็นเฉยๆว่าได้คล่องแต่ว่าไม่รู้สภาวะเป็นยังไงดุมของสังสารจักรจะไปหยุดหมุนตรงไหนดุมเกวียนของพวกเราที่พอเราหมุนอยู่ในวัฏสงสารเขาเรียกวัฏฏะตัวหมุนสงสารตัวท่องเที่ยวตัวอวิชชานี่แหละเป็นดุมเกวียนที่พวกเราหมุนท่องเที่ยวไม่มีที่สุดพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้จึงตรัสเย้ยตัวตัณหาอวิชชาไว้ในอเนกชาติสังสลังสันทาวิสังอนิจจิสังขาการังเคยสันโตดูก่อนในช่างผู้กระทำเรือนคือตัวตัณหาฉันหาเธอมานานแล้วบัดนี้ฉันพบเธอแล้วเห็นเธอแล้วตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยจะพวกซี่โครงพวกบ้านพวกช่องพวกอะไรต่างๆที่เธอสร้างมาฉันขยี้ไปหมดแล้วเธอจะไม่ได้สร้างพบสร้างชาติสร้างบ้านสร้างเรือนฉันดูต่อไปอีกแล้วพระองค์ตัดเย้ยตัวตัณหาก็เพราะทำลายตัวอวิชชาตัวนี้เมื่อทำลายตัวอวิชชาขึ้นจักขุอุตตปาธิญาณอุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิเรียกว่าดวงตาคือปัญญาก็เกิดญาณก็เกิดแสงสว่างก็เกิดมันก็เกิดขึ้นมาก็ใสแจ๋วเป็นอะไรพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้หมดเลยทีเนี้ยจริงหรือไม่จริงสวรรค์มีไหมนรกมีไหมนี่คือตัวปฏิจจสมุปบาทผู้ที่รู้แจ้งแทงตลอดต้องปฏิบัติอย่างนี้
ไม่ใช่มาท่องตำราอวิชชาสังขารวิญญาณรูปอันนี้มันท่องตำราไม่ใช่เห็นจริงนับท่องไปเท่าไรมันอยู่แค่นี้แหละว่าปฏิจจสมบัติคือธรรมะเกี่ยวไปกันเกิดขึ้นอวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปอายตนะปัจจวิตนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะว่าไปเท่าไรมันก็ไม่ได้ปัญญาเกิดแล้วก็จำเท่านั้นที่จะเห็นจริงต้องเจริญวิปัสสนาและเจริญวิปัสสนาก็ต้องตั้งใจทำจริงๆเมื่อปฏิบัติถึงตรงที่กล่าวมานี้จึงจะเข้าใจได้ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรไม่ใช่มาฟังแล้วก็จะเข้าใจถ้าไม่ลงมือปฏิบัติต่อให้อีกเท่าไรก็ไม่เข้าใจจะจำได้ต่างหากอย่ามาว่ามาเทศก็เอามาจำได้ถ้าปฏิบัติจริงๆจะเข้าใจได้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายอาตมาภาพได้แสดงปฏิจจสมุปบาทสิ่งละอันพละน้อยภาคปริยัติภาคปฏิบัติผสมกันเป็นเน้นหนักไปในภาคปฏิบัติเพราะปริยัติฟังกันมามากแล้วสมควรแก่การเวลาขอยุติไว้เพียงเท่านี้ในที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอติไสยบุญในเขตขอท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายจึงอยู่ยินเป็นสุขปราศจากทุกข์โศกโรคภัยเจริญในอายุวันนะสุขภะปฏิภาณธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนในพ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอ